ตระกูลที่เก่าแก่และทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งแต่ละตระกูลไม่เพียงแค่เป็นผู้ปกครองนะครับแต่ยังเป็นผู้สร้างอิทธิพลทางการเมืองวัฒนธรรมเศรษฐกิจในยุโรปยุคกลางเรามาดูกันว่าแต่ละตระกูลเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไรและพวกเขาได้สร้างอิทธิพลอะไรไว้บ้างสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตระกูลในอดีตนะครับที่ทรงอำนาจมากถ้าพูดถึงตระกูลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็จะนึกถึงซีรีส์เรามาพูดถึงตระกูลแลนนิสเตอร์กันก่อนเนาะในซีรีส์ Game of Thrones นะครับเป็นตระกูลที่ถูกสร้างขึ้นในจินตนาการและไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามมีการอ้างอิงหรือได้รับแรงบันดาลใจจากตระกูลต่างๆครับในประวัติศาสตร์ยุโรปอยู่บ้างเนาะโดยเฉพาะในยุคกลางข้อแรกครับตระกูลแลนคาสเตอร์มีจริงนะครับตระกูลแลนนิสเตอร์มีความคล้ายคลึงกับตระกูลแลนคาสเตอร์ของอังกฤษซึ่งเป็นหนึ่งใน2ตระกูลที่ใหญ่ที่ต่อสู้กันในสงครามดอกกุหลาบในศตวรรษที่15อีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลยอร์กซึ่งสงครามนี้เป็นแรงบันดาลใจหลักสำหรับการเขียนเรื่องราวในซีรีส์นี้ด้วยตระกูลแลนนิสเตอร์ยังมีความคล้ายคลึงกับตระกูลเมดิชิจากฟลอเรนซ์ในอิตาลีครับซึ่งเป็นตระกูลที่ทรงอำนาจและร่ำรวยมากมีบทบาทสำคัญในด้านการเมืองการเงินตระกูลเมดิชิเนี่ยมีอิทธิพลต่อการบริหารราชการและวัฒนธรรมในยุโรปในยุคเรเนซองส์ครับครอบครัวภายในเนาะการเมืองภายในครอบครัวเป็นยังไงลักษณะเด่นของตระกูลแลนนิสเตอร์คือการมีอำนาจการทรยศหักหลังและการเล่นเกมการเมืองภายในครอบครัวใช่ไหมซึ่งเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ในตระกูลขุนนางยุโรปหลายตระกูลในประวัติศาสตร์สรุปก็คือตระกูลแลนนิสเตอร์ในซีรีส์ Game of Thrones นะครับไม่มีอยู่จริงเนาะแต่ได้รับแรงบันดาลใจจากหลายตระกูลและเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่มีความคล้ายคลึงกันครับตระกูลแรกตระกูลแลนคาสเตอร์ยุคสมัยก็คืออยู่ในบทบาทของประวัติศาสตร์อังกฤษช่วงสงครามดอกกุหลาบครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่14และ15ประมาณช่วงปี1455ถึง1487ถ้าหากนับย้อนจากปี2024ปัจจุบันนะครับก็คือประมาณ570ปีที่แล้วบทบาททางประวัติศาสตร์ในตระกูลแลนคาสเตอร์นะครับเป็นหนึ่งใน2ตระกูลหลักที่ต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์กันในสงครามดอกกุหลาบครับการต่อสู้รบระหว่างตระกูลแลนคาสเตอร์เป็นสัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีแดงและตระกูลยอร์กเป็นสัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีขาวเป็นเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดของยุคกลางในอังกฤษตระกูลแลนคาสเตอร์มีบทบาทสำคัญในช่วงการครองราชย์ของกษัตริย์เฮนรี่ที่4ที่5ที่6ครับความมั่งคั่งบ้างครับตระกูลแลนคาสเตอร์มีทรัพย์สินที่ดินมากมายรวมถึงการมีความเชื่อมโยงทางสายเลือดกับราชวงศ์อังกฤษด้วยความมั่งคั่งและอิทธิพลของพวกเขาสามารถเห็นได้จากการสนับสนุนทางกองทัพแล้วก็การต่อสู้เพื่อครองบัลลังก์อย่างยาวนานแม้ในที่สุดพวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายยอร์กแต่การต่อสู้ครั้งนี้ก็ได้ปูทางให้กับการขึ้นครองราชย์ของราชวงศ์ทิวดอร์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์อังกฤษ2ประวัติของตระกูลเมดิชิบ้างครับยุคสมัยของตระกูลเมดิชิเนี่ยเริ่มมีบทบาทสำคัญในฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีในช่วงยุคเรเนซองส์ตั้งแต่ศตวรรษที่14ถึง17ประมาณปี1300ถึง1700ถ้านับย้อนไปจากปีปัจจุบันก็ประมาณ300ถึง700ปีที่แล้วครับตระกูลเมดิชิเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคเรเนซองส์พวกเขาเริ่มจากการเป็นนักการเงินเป็นพ่อค้าแต่ภายหลังสามารถขึ้นมามีอำนาจการเมืองในฟลอเรนซ์และต่อมาในยุโรปตระกูลนี้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ด้วยพวกเขายังมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับศาสนาจักรสมเด็จพระสันตะปาปาหลายองค์นะครับที่มาจากตระกูลนี้สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่10ความมั่งคั่งของตระกูลเมดิชิเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลที่สุดนะครับตอนนั้นในยุโรปช่วงยุคเรเนซองส์นะครับพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนศิลปินอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วยมิเกลันเจโลด้วยครับแล้วก็ซันโด บอตติเชลลีการสนับสนุนศิลปะและวัฒนธรรมของพวกเขามีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ยังคงเป็นที่รู้จักชื่นชมจนถึงปัจจุบันครับนอกจากนั้นพวกเขายังมีอำนาจในการควบคุมธนาคารการเงินระหว่างประเทศนะครับเป็นตระกูลที่ส่งผลต่อการเมืองและเศรษฐกิจในยุโรปในระดับที่สูงมากๆตระกูลแลนคาสเตอร์เป็นขุนนางที่สำคัญในช่วงอังกฤษช่วงสงครามดอกกุหลาบนะครับในขณะที่ตระกูลเมดิชิเนี่ยเป็นตระกูลนักการเงินและนักการเมืองที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุโรปช่วงยุคเรเนซองส์ทั้ง2ตระกูลนี้มีบทบาทสำคัญและทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์แต่มาจากบริบทและยุคสมัยที่แตกต่างกันครับตระกูลแลนคาสเตอร์เป็นตระกูลที่ครอบครองที่ดินและปราสาทหลายแห่งในอังกฤษครับรวมถึงมณฑลแลนคาสเตอร์ด้วยซึ่งเป็นแหล่งที่มาของชื่อพวกเขานอกจากนี้พวกเขายังมีทรัพย์สินจากการเก็บภาษีและรายได้ต่างๆจากที่ดินต่างๆเนาะตระกูลมีอำนาจทางการเมืองอย่างมากเนื่องจากพวกเขาครองบัลลังก์อังกฤษในช่วงสำคัญครับการมีอำนาจเหนือราชบัลลังก์มักจะนำมาซึ่งทรัพย์สินและความมั่งคั่งในรูปแบบต่างๆเช่นทองคำเงินและก็สมบัติอื่นๆแม้จะไม่มีข้อมูลที่แน่นอนเกี่ยวกับมูลค่าทรัพย์สินของตระกูลแลนคาสเตอร์นะครับแต่หากพยายามหาข้อมูลเป็นตัวเลขหรือเทียบเท่ากับปัจจุบันอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ในระดับหลายร้อยล้านโดยเน้นที่มูลค่าของที่ดินและปราสาทรวมถึงทรัพย์สินในรูปแบบของทองคำและเงินซึ่งอันนี้ยังไม่ได้นับรวมอำนาจทางการเมืองและก็อิทธิพลในสังคมนะครับส่วนทรัพย์สินของตระกูลเมดิชิเนี่ยตระกูลเมดิชิเป็นเจ้าของธนาคารใช่ไหมมีอำนาจที่สุดในยุโรปช่วงยุคเรเนซองส์ซึ่งธนาคารของพวกเขาเนี่ยให้กู้ยืมเงินแก่พระสันตะปาปาและก็ราชวงศ์ต่างๆครับทั่วทวีปยุโรปเลยการควบคุมธุรกรรมการเงินทั่วทั้งยุโรปทำให้พวกเขาสะสมทรัพย์สินจำนวนมหาศาลครับนอกจากทรัพย์สินทางการเงินแล้วตระกูลเมดิชิยังมีคอลเลกชันศิลปะที่มีมูลค่าสูงมากผลงานศิลปะที่พวกเขาสนับสนุนและสะสมกลายเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ในปัจจุบันถ้าลองประเมินมูลค่าในปัจจุบันก็อาจจะอยู่ในระดับพันล้านถึง
หลายหมื่นล้านครับดอลลาร์สหรัฐเนาะซึ่งรวมถึงมูลค่าของธนาคารการลงทุนแล้วก็คอลเลกชันศิลปะด้วยนอกจากนี้อิทธิพลทางการเมืองและการเงินของพวกเขาเนี่ยอาจมีอำนาจเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นอีกนะครับส่วนตัวเลขหรือการประเมินทรัพย์สินอะไรแบบนี้เป็นการประมาณการคร่าวๆโดยอ้างอิงจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วก็การเปรียบเทียบมูลค่าในปัจจุบันแต่ไม่สามารถระบุได้อย่างแม่นยำนะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการเงินแต่ละยุคสมัย2ตระกูลมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากเวลาผ่านมาหลายศตวรรษแล้วสายเลือดของทั้ง2ตระกูลนี้จึงมีการสืบทอดและผสมผสานกับตระกูลอื่นด้วยเช่นปัจจุบันการระบุถึงผู้สืบทอดสายเลือดโดยตรงจากทั้ง2ตระกูลนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับแต่ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจคือการสิ้นสุดสายตรงครับตระกูลแลนคาสเตอร์โดยตรงนะครับสิ้นสุดหลังจากเฮนรี่ที่6ถูกสังหารในปี1471ระหว่างสงครามดอกกุหลาบหลังจากนั้นบัลลังก์อังกฤษถูกยึดโดยตระกูลยอร์กและต่อมาถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ชิลดอร์ซึ่งเฮนรี่ที่7ได้แต่งงานกับอลิซาเบธแห่งยอร์กครับเพื่อรวม2ตระกูลเนี่ยเพื่อยุติสงครามเนาะดังนั้นสายเลือดของแลนคาสเตอร์ก็ถูกรวมเข้าไปในสายเลือดของราชวงศ์ทิวดอร์และราชวงศ์อังกฤษภายหลังด้วยผู้สืบทอดสายเลือดในปัจจุบันแม้สายตรงของแลนคาสเตอร์จะสิ้นสุดแต่ราชวงศ์อังกฤษในปัจจุบันเช่นพระเจ้าชาร์ลส์ที่3และเจ้าชายวิลเลียมยังคงมีสายเลือดของแลนคาสเตอร์ผ่านการแต่งงานของเฮนรี่ที่7กับอลิซาเบธแห่งยอร์กครับและทีนี้สายเลือดของตระกูลเมดิชิในปัจจุบันล่ะครับการสิ้นสุดสายตรงของตระกูลเมดิชิฟลอเรนซ์สิ้นสุดในปี1737เมื่อเจียนกัสโตเมดิชิผู้เป็นดายุคคนสุดท้ายจากสายตรงของตระกูลเมดิชิถึงแก่กรรมโดยไม่มีทายาทชายครับสายเลือดของตระกูลนี้จึงถูกรวมเข้าไปในตระกูลขุนนางอื่นๆครับผู้สืบทอดสายเลือดในปัจจุบันแม้สายตรงของตระกูลเมดิชิจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่อิทธิพลของพวกเขายังคงปรากฏอยู่ในหลายตระกูลขุนนางในยุโรปเช่นตระกูลฮับสบูร์กตระกูลลอเรนซ์ที่มีความเกี่ยวพันกับตระกูลเมดิชิผ่านการแต่งงานครับนอกจากนี้ยังมีตระกูลเมดิชิสายรองที่ยังคงอยู่ในอิตาลีแม้จะไม่มีความมั่งคั่งหรืออำนาจเหมือนในอดีตแล้วเช่นตระกูลเมดิชิแห่งออตตาจาโนซึ่งเป็นสาขาที่แยกออกจากสายหลักในศตวรรษที่16และยังมีการสืบสายเลือดจนถึงปัจจุบันแต่ไม่ได้มีอิทธิพลทางการเมืองหรือเศรษฐกิจอะไรแบบที่เคยเป็นนะครับสรุปก็คือสายเลือดของตระกูลแลนคาสเตอร์ยังคงมีอยู่ในราชวงศ์อังกฤษในปัจจุบันผ่านการแต่งงานและการสืบทอดราชบัลลังก์ส่วนตระกูลเมดิชิยังคงมีสายเลือดสืบทอดอยู่บ้างในตระกูลขุนนางยุโรปบางส่วนแต่สายตรงของทั้ง2ตระกูลนี้ได้สิ้นสุดลงนานแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่สืบทอดจากพวกเขาเนี่ยมักจะรวมเข้ากับตระกูลอื่นๆที่มีอิทธิพลในยุโรปครับทีนี้จะมาพูดถึงตระกูลลอสชัยบ้างครับตระกูลลอสชัยเนี่ยเริ่มมีอิทธิพลในศตวรรษที่17ซึ่งเริ่มต้นธุรกิจการเงินในแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะครับในปี1760และขยายกิจการไปทั่วยุโรปตระกูลลอสชัยเนี่ยเป็นตระกูลธนาคารที่มีอิทธิพลที่สุดในยุโรปช่วงศตวรรษที่19และต้นศตวรรษที่20พวกเขาให้เงินกู้แก่รัฐบาลหลายประเทศและมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบการเงินระหว่างประเทศด้วยความมั่งคั่งของพวกเขาในช่วงสูงสุดน่าจะอยู่ในระดับหมื่นล้านถึงแสนล้านดอลลาร์หรืออะไรก็ว่าไปเนาะในมูลค่าปัจจุบันทำให้ตระกูลลอสชัยเนี่ยอาจจะเป็นตระกูลที่มั่งคั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ในโลกสมัยใหม่ทีนี้จะมาพูดถึงตระกูลที่เก่าแก่และทรงอำนาจกว่าแลนคาสเตอร์ที่เราเพิ่งพูดกันเมื่อกี้มีไหมครับมีหนึ่งในตระกูลที่น่าสนใจและเก่าแก่ยิ่งกว่าก็คือตระกูลคาปาเทียนซึ่งเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่เก่าแก่และมีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปโดยเฉพาะในฝรั่งเศสครับตระกูลคาปาเทียนก่อตั้งขึ้นโดยฮิวกัฟผู้ซึ่งได้ขึ้นครองบัลลังก์ฝรั่งเศสในปี987ตระกูลนี้ถือเป็นราชวงศ์ที่ครองบัลลังก์ฝรั่งเศสยาวนานที่สุดโดยครอบครองบัลลังก์จนถึงปี1328เลยครับจากนั้นสายเลือดของพวกเขายังคงสืบทอดผ่านสายรองเช่นตระกูลวาลัวและตระกูลบูร์บงซึ่งยังคงมีอำนาจต่อไปในฝรั่งเศสและในยุโรปจนถึงปัจจุบันตระกูลคาปาเทียนเนี่ยเป็นตระกูลราชวงศ์ที่มีบทบาทสำคัญในช่วงยุคกลางพวกเขาเป็นผู้นำในกระบวนการสร้างรัฐชาติฝรั่งเศสครับและขยายอิทธิพลทางการเมืองและศาสนาภายใต้ระบบกษัตริย์ที่แข็งแกร่งพระเจ้าฟิลิปที่2จากตระกูลคาปาเทียนเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่สำคัญที่สุดในฝรั่งเศสซึ่งสามารถขยายอาณาเขตและสร้างความมั่นคงให้กับราชอาณาจักรของฝรั่งเศสนอกจากนี้พระเจ้าหลุยส์9จากตระกูลนี้ยังเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในด้านความศรัทธาและก็การส่งเสริมความยุติธรรมพระองค์ถูกยกย่องเป็นนักบุญโดยศาสนาจักรคาทอลิกตระกูลคาปาเทียนครอบครองที่ดินและทรัพย์สินอย่างมหาศาลในฝรั่งเศสและมีอำนาจทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในยุโรปช่วงยุคกลางพวกเขามีส่วนสำคัญในการสร้างระบบฟิวดัลนะครับซึ่งช่วยให้ราชวงศ์คาปาเทียนเนี่ยสามารถควบคุมจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพครับอิทธิพลของพวกเขายังคงขยายไปถึงราชวงศ์อื่นๆด้วยในยุโรปผ่านการแต่งงานนะครับแล้วก็พันธมิตรทางการเมืองเนาะสายเลือดของตระกูลคาปาเทียนยังคงสืบสายเลือดอยู่ในราชวงศ์บูบงครับซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ยุโรปราชวงศ์บูบงครองบัลลังก์ในฝรั่งเศสสเปนราชวงศ์บูบงในสเปนยังคงเป็นราชวงศ์ที่ครองบัลลังก์ในปัจจุบันครับนอกจากนี้สายเลือดของตระกูลคาปาเทียนยังแผ่ขยายไปไกลถึงราชวงศ์อื่นๆทั่วยุโรปเช่นราชวงศ์เลอองราชวงศ์บรากันซาในโปรตุเกสครับในยุคกลางตระกูลคาปาเทียนเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรปเนื่องจากครอบครองที่ดินอย่างมหาศาลและมีอำนาจในการเก็บภาษีและจัดการทรัพยากรในราชอาณาจักรฝรั่งเศสถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันความมั่งคั่งของพวกเขาอาจจะอยู่ในระดับพันล้านดอลลาร์ก็ได้ครับโดยเน้นที่มูลค่าที่ดินทรัพย์สินทางศาสนาและอิทธิพลทางการเมืองสรุปก็คือตระกูลคาปาเทียนเนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลที่เก่าแก่ที่สุดและทรงอำนาจมากในประวัติศาสตร์ยุโรปโดยมีบทบาทสำคัญในการสร้างชาติรัฐฝรั่งเศสและมีอิทธิพลทางการเมืองที่ยาวนานกว่าตระกูลแลนคาสเตอร์หรือเมดิชิแม้ว่าความมั่งคั่งทางการเงินอาจไม่เทียบเท่าตระกูลนักการเงินในยุคต่อมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ในแง่ของอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองพวกเขาเป็นหนึ่งในตระกูลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปอีกหนึ่งตระกูลที่เก่าแก่และทรงอำนาจในประวัติศาสตร์ยุโรปซึ่งมีอิทธิพลก่อนตระกูลคาปาเทียนคือตระกูลคาโลแลงเกียนตระกูลนี้เป็น
ราชวงศ์ที่ก่อตั้งขึ้นในจักรวรรดิกลายเป็นต้นแบบของการปกครองยุโรปในยุคกลางและเป็นที่มาของระบบฟีวดัลที่ทรงอำนาจต่อมาครับตระกูลนี้นะครับมีต้นกำเนิดในศตวรรษที่ 7โดยมีบรรพบุรุษที่มีชื่อเสียงคือชาวมาเตลซึ่งเป็นผู้นำในการต่อสู้ชาวมุสลิมที่สมรภูมิทัวร์ในปี732ครับจากนั้นหลานชายของเขาชาวเชอร์มานได้ขึ้นครองบัลลังก์ในปี768และกลายเป็นจักรพรรดิแห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปี800ครับซึ่งทำให้ตระกูลนี้เป็นหนึ่งในตระกูลที่ทรงอำนาจที่สุดในยุโรปอำนาจและบทบาททางการเมืองในประวัติศาสตร์นะครับตระกูลคาโรแลงเกียงมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูจักรวรรดิโรมันตะวันตกสร้างจักรวรรดิคาโรแลงเกียงครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่ฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีไปจนถึงเนเธอร์แลนด์การปกครองของชาเลอร์มานเน้นการส่งเสริมการศึกษาศาสนาโดยการสนับสนุนคริสตจักรคาทอลิกและการปฏิรูปการบริหารนอกจากนี้เขายังคงเป็นผู้เริ่มระบบฟีวดัลที่กลายเป็นระบบการปกครองที่สำคัญที่สุดในยุคกลางครับความมั่งคั่งของตระกูลคาโรแลงเกียงมาจากการครอบครองที่ดินและทรัพย์สมบัติในตะวันตกยุโรปชาเลอร์มานมีอำนาจในการจัดทรัพยากรการเก็บภาษีและการควบคุมการค้าในจักรวรรดิขนาดใหญ่ความมั่งคั่งของตระกูลนี้มีพื้นฐานจากการควบคุมพื้นที่และระบบฟีวดัลที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างการปกครองและผู้ถูกปกครองครับการสืบทอดสายเลือดและความสำคัญในปัจจุบันหลังจากชาเลอร์มานเสียชีวิตในปี814จักรวรรดิของเขาถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนให้กับลูกหลานครับจนกระทั่งในปี987ยูกราฟขึ้นครองบัลลังก์ฝรั่งเศสและเริ่มต้นราชวงศ์คาปาเทียนแม้ว่าตระกูลคาโรแลงเกียงจะสิ้นสุดอำนาจโดยตรงแต่สายเลือดของพวกเขายังคงอยู่สืบทอดในราชวงศ์ต่างๆของยุโรปโดยเฉพาะในราชวงศ์ฝรั่งเศสมูลค่าทรัพย์สินนะครับความมั่งคั่งของตระกูลนี้ก็น่าจะเทียบได้กับการครอบครองทรัพย์สินมหาศาลในยุคปัจจุบันโดยเน้นที่มูลค่าที่ดินทรัพยากรทางการเกษตรการเก็บภาษีแม้ว่ามูลค่าของทรัพย์สินทางการเงินอาจไม่สามารถเทียบได้กับตระกูลเมดิชิหรือลอตชัยแต่ในเชิงอำนาจทางการเมืองและการควบคุมทรัพยากรตระกูลนี้ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในยุโรปยุคกลางความเก่าแก่ตระกูลคาโรแลงเกียงเนี่ยซึ่งเก่าแก่กว่าตระกูลคาปาเทียนที่ก่อตั้งในปี987และมีบทบาทสำคัญในยุโรปยุคกลางช่วงแรกครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ